สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อจิรภาค่ะ อายุ 64 ปี อดีตนักบัญชีที่เคยคิดว่าเงินเดือนคือทุกอย่างในชีวิต วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ต้องขอบคุณหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าเงินต่อเงิน กลยุทธ์สร้างความมั่งคั่งแบบเจ้าของธุรกิจ เขียนโดยดร.วิชัยสุวรรณโชติจากสำนักพิมพ์มั่งคั่งค่ะ เล่มนี้เหมือนคัมภีร์ที่จุดไฟให้ฉันมองเงินในมุมใหม่เลย ถ้าคุณชอบเรื่องที่ฉันจะเล่าช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ หรือลองแวะไปกดสนับสนุนที่ลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลยค่ะ เอาล่ะมาเริ่มกัน สมัยฉันเป็นนักบัญชี ฉันทำงานหนักจนแทบไม่ได้หายใจ คิดว่าเก็บเงินในบัญชีเยอะๆแล้วชีวิตจะรอด แต่คำแทบตายค่ะ มันเหมือนฉันเก็บเมล็ดข้าวโพดไว้ในโหลแก้ว แต่ไม่เคยเอาไปปลูก เงินมันนอนนิ่งอยู่ในธนาคาร คิดว่ามันจะงอกเองเหมือนในนิทานหรือไง ฉันเคยฝันว่าสักวันเงินจะพุ่งพรวดเหมือนหุ้นในหนัง แต่ความจริงคือเงินมันนิ่งเหมือนน้ำในบ่อ เงียบกริบ ไม่ขยับ ยิ่งอายุมากขึ้น ฉันยิ่งรู้สึกว่าเวลาไม่เคยรอเรา ถ้าเงินไม่ทำงาน ชีวิตตอนเกษียณจะลำบากแน่ๆ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เหมือนเงินที่หามาได้มันแค่นอนหลับ ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ฉันเคยกลัวว่าเงินจะหมด กลัวว่าเก็บไม่พอ ทุกคืนนอนกังวลว่าเงินในบัญชีจะพยุงชีวิตได้นานแค่ไหน แต่แล้วฉันเจอหนังสือเงินต่อเงิน ที่สอนให้ฉันเปลี่ยนมุมมอง ดร.วิชัยบอกว่า เงินไม่ใช่เจ้านายที่เราต้องวิ่งตาม แต่เป็นเครื่องมือที่เราต้องสั่งให้มันทำงาน ลองจินตนาการตามฉันนะคะ วันที่คุณตื่นมาแล้วเงินทำงานให้คุณ แทนที่คุณจะวิ่งหามันทั้งวัน มันเหมือนมีเพื่อนคู่ใจที่คอยส่งเงินมาให้คุณใช้โดยไม่ต้องเหนื่อย ฟังดูเหมือนฝันใช่ไหม แต่เล่มนี้ทำให้ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ฝัน มันเป็นไปได้ วันนี้ฉันจะแชร์2 บทเรียนแรกจากหนังสือ ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนจากคนที่กลัวเงินหมด กลายเป็นคนที่ให้เงินเริ่มต้นทำงาน ถ้าคุณอยากรู้วิธีทำให้เงินของคุณไม่นอนนิ่ง อย่าพลาดคลิปนี้เลยค่ะ และถ้าชอบ ช่วยกดแชร์ให้เพื่อนๆได้แรงบันดาลใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพราะเราจะเริ่มต้นให้เงินทำงานตั้งแต่วันนี้ เมื่อก่อนฉันคิดว่าการทำงานหนักแล้วเก็บเงินไว้ในบัญชีคือทางรอด แต่ยิ่งเก็บ ยิ่งรู้สึกว่าเงินมันไม่ไปไหนเลย มันเหมือนน้ำในบ่อที่ไม่มีทางไหลต่อ ไม่มีชีวิต ไม่เคลื่อนไหว ฉันเคยหวังว่าดอกเบี้ยธนาคารจะทำให้เงินงอก แต่คำกลิ้งเลยค่ะ ดอกเบี้ยมันน้อยจนแทบซื้อกาแฟไม่ได้สักแก้ว ฉันเคยลุ้นหวย ลุ้นหุ้นขึ้น แต่สุดท้ายก็เหมือนวิ่งอยู่ในวงกลม ไม่เคยถึงเส้นชัย ยิ่งอายุมากขึ้น ฉันยิ่งกลัวว่าถ้าเงินยังนิ่งแบบนี้ วันหนึ่งฉันจะไม่มีอะไรเลย สมัยเป็นนักบัญชี ฉันเห็นตัวเลขในบัญชีเยอะๆแล้วรู้สึกปลอดภัย แต่ความปลอดภัยนั้นมันหลอกลวงค่ะ เงินที่นอนนิ่งมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น มันเหมือนรถที่จอดในโรงรถ สวยงามแต่ไม่พาคุณไปไหน ฉันเคยคิดว่าถ้าเก็บเงินได้1,000,000 ฉันจะรวย แต่ลองนึกดูนะคะ ถ้าเงินล้านนั้นแค่นอนอยู่ในบัญชี มันจะช่วยอะไรได้ ค่ารักษาพยาบาล ค่ากินอยู่ มันรอไม่ได้ ยิ่งอายุมากขึ้น ฉันยิ่งเห็นเพื่อนๆวัยเดียวกันที่เกษียณแล้วต้องกลับมาทำงาน เพราะเงินที่เก็บไว้มันไม่พอ เมื่อ10 ปีก่อน ฉันมีเงินเก็บ500,000 บาท ดีใจมาก คิดว่านี่คือความสำเร็จ แต่ผ่านไป5 ปี เงินก้อนนั้นยังเท่าเดิม ดอกเบี้ยได้มานิดเดียว พอหักค่าใช้จ่าย เงินมันเริ่มหด ฉันเริ่มกังวล กลัวว่าเงินจะไม่พอใช้ตอนแก่ ทุกคืนนอนคิดว่า ถ้าป่วยละ ถ้าต้องใช้เงินก้อนใหญ่ละ มันเหมือนมีก้อนหินทับใจ ฉันเคยถามตัวเองว่า ทำงานหนักมาทั้งชีวิต ทำไมเงินมันไม่ทำงานให้ฉันบ้าง ลองนึกถึงเพื่อนของฉัน คุณสมศรี อายุ 62 ปี เธอทำงานเป็นครูมาทั้งชีวิต เก็บเงินได้ก้อนใหญ่ แต่เงินของเธอก็นอนนิ่งอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ วันหนึ่งสามีเธอป่วยหนัก ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล เงินที่เก็บมาหลาย10 ปีหายไปครึ่งหนึ่งในพริบตา เธอนั่งร้องไห้ บอกฉันว่า ถ้าฉันรู้วิธีให้เงินทำงานตั้งแต่แรก ฉันคงไม่ต้องกังวลขนาดนี้ เรื่องของสมศรีทำให้ฉันตื่นตัว เงินที่ไม่เคลื่อนไหวมันเหมือนของเล่นที่สวยแต่ไร้ประโยชน์ มันไม่ช่วยเราเมื่อถึงเวลาที่ต้องการ
ฉันยังจำลุงชาติเพื่อนบ้านวัย65 ปีได้เขาเคยเป็นพนักงานบริษัทมีเงินเก็บเกือบล้านแต่เขาเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์เหมือนกันพอเกษียณเขาอยากใช้ชีวิตสบายแต่เงินนั้นค่อยๆหมดไปกับค่าซ่อมบ้านค่ารักษาลูกที่เจ็บป่วยลุงชาติต้องไปขับรถรับจ้างทั้งที่ร่างกายไม่ค่อยไหวเขาบอกฉันว่าถ้าฉันรู้ว่าเงินต้องเคลื่อนไหวฉันคงไม่ต้องมาลำบากแบบนี้เรื่องแบบนี้มันน่าเศร้าจริงๆค่ะฉันเคยไปงานรวมรุ่นเพื่อนสมัยเรียนเห็นเพื่อนหลายคนที่เคยมีเงินเก็บเยอะแต่ตอนนี้ต้องขายของเก่าหรือพึ่งลูกหลานบางคนถึงขั้นทำงานพาร์ทไทม์ทั้งที่ควรได้พักผ่อนในวัยนี้สังคมมักบอกเราว่าเก็บเงินไว้เยอะๆแต่ไม่เคยสอนว่าเงินต้องทำงานฉันเริ่มสงสัยว่าเราทำอะไรผิดกันแน่ทำไมเงินที่หามาด้วยความเหนื่อยยากกลับทิ้งเราไว้เมื่อถึงเวลาสำคัญลองจินตนาการตามฉันนะคะคุณทำงานหนักมาทั้งชีวิตเงินที่หามาได้ควรเป็นเพื่อนที่ช่วยคุณไม่ใช่แค่นอนนิ่งอยู่ในบัญชีคุณกลัวไหมว่าวันหนึ่งเงินจะทิ้งคุณไว้กลางทางหรือกลัวว่าคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งที่อายุมากแล้วปัญหาคือเราไม่เคยสอนเงินของเราให้ทำงานเราแค่เก็บมันไว้หวังว่ามันจะช่วยเราเองแต่ความจริงคือเงินที่ไม่ทำงานมันเหมือนเมล็ดที่ไม่เคยปลูกมันจะไม่มีวันโตคุณอยากให้เงินของคุณเป็นแบบนี้ไปตลอดหรือลองนึกภาพชีวิตที่เงินทำงานให้คุณตื่นมาแล้วรู้สึกเบาใจไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายชีวิตแบบนั้นเป็นไปได้ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองตั้งแต่วันนี้เงินที่หามาได้ควรเป็นเครื่องมือที่เราสั่งให้วิ่งไม่ใช่เจ้านายที่เราต้องคอยตามถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนมาฟังต่อว่าเราจะทำให้เงินตื่นขึ้นมาได้ยังไงจากปัญหาที่เราเพิ่งคุยกันเงินที่นอนนิ่งเหมือนน้ำในบ่อมันไม่ช่วยอะไรเราเลยใช่ไหมคะแต่โชคดีที่ฉันเจอหนังสือเงินต่อเงินกลยุทธ์สร้างความมั่งคั่งแบบเจ้าของธุรกิจเล่มนี้เปลี่ยนวิธีคิดของฉันไปเลยค่ะมันที่2บทเรียนสำคัญที่ทำให้ฉันรู้ว่าเงินสามารถทำงานให้เราได้ข้อแรกคือเงินนิ่งและข้อที่2คือกระแสเงินสดคืออาวุธมาดูกันทีละข้อเลยนะคะเงินนิ่งเงินที่ไม่ถอนไม่แต่แม้ใจจะสั่นแค่ไหนดร.วิชัยอธิบายว่าเงินนิ่งไม่ใช่เงินเย็นที่เราคุยกันบ่อยๆนะคะเงินเย็นมันแค่เดี๋ยวค่อยใช้แต่เงินนิ่งคือเงินที่เรากล้าทิ้งความสบายตอนนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคงลองนึกภาพตามฉันนะคะมันเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราฝังลงดินแล้วไม่ขุดขึ้นมาดูทุกวันถ้าขุดบ่อยมันเน่าแน่เงินนิ่งคือเงินที่เราวางใจให้มันเติบโต5 ปี10 ปีโดยไม่ต้องมองกลับหลังมันเหมือนเราปลูกต้นมะม่วงไม่ใช่หวังผลพรุ่งนี้แต่หวังร่มเงาและลูกหวานในอนาคตฉันเคยคิดว่าเงินก้อนหนึ่งต้องเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินแต่ถ้าเรายังมองเงินเป็นสำรองมันจะไม่มีวันโตดร.วิชัยบอกว่าเงินนิ่งต้องอยู่ในระบบที่เราเลือกเช่นกองทุนรวมหุ้นปันผลหรืออะไรที่เราเรียนรู้และมั่นใจว่ามันจะเติบโตฉันจำได้ว่าตอนแรกฉันกลัวมากกลัวว่าเงินจะหายกลัวว่าเลือกผิดแต่เล่มนี้สอนว่าถ้าเราศึกษาดีๆเงินนิ่งจะกลายเป็นหลักฐานที่แข็งแรงให้ชีวิตเราลองจินตนาการตามฉันนะคะถ้าคุณมีเงินก้อนหนึ่งที่ทำงานเงียบๆใน10 ปีข้างหน้าคุณจะเห็นมันงอกเงยเป็นร่มเงาให้ชีวิตคุณได้ยังไงมันเหมือนมีต้นไม้ใหญ่ที่คอยปกป้องคุณจากพายุในอนาคตเงินนิ่งไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีเงินล้านนะคะเริ่มจากเล็กๆได้อาจจะ10,000หรือ50,000 บาทแต่สำคัญคือเราต้องกล้าปล่อยให้มันทำงานและไม่ไปแตะมันทุกครั้งที่อยากได้อะไรใหม่ฉันเคยอยากซื้อโทรศัพท์ใหม่แต่บอกตัวเองว่าจิราภาเงินนี่ต้องนิ่งและมันทำให้ฉันมีวินัยมากขึ้นคุณเคยรู้สึกอยากใช้เงินก้อนนั้นที่เก็บไว้บ้างไหมคะลองคิดดูว่าถ้าคุณปล่อยให้มันนิ่งมันจะให้อะไรคุณในอีก10 ปีฉันเริ่มจากอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูคลิปเกี่ยวกับกองทุนรวมปรึกษาเพื่อนที่รู้เรื่องการเงินมันเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องเลือกดินดีๆฉันรู้สึกว่าการเรียนรู้ทำให้ฉันมั่นใจมากขึ้นลองนึกถึงพี่สาวของฉันคุณจันอายุ67 ปีเธอเริ่มลงทุนในกองทุนรวมตอนอายุ60ด้วยเงิน20,000 บาท
เธอบอกว่า ตอนแรกกลัว แต่พอศึกษาแล้ว มันเหมือนปลูกต้นไม้ที่ค่อยๆโต ตอนนี้เธอได้ปันผลเล็กๆทุกปี โดยไม่ต้องแต่งเงินต้น มันทำให้เธอมีเงินใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ โดยไม่ต้องกังวล คุณลองถามตัวเองดูสิคะ เงินก้อนไหนในบัญชีของคุณที่พร้อมจะเป็นเงินนิ่ง และคุณพร้อมจะเรียนรู้เพื่อให้มันเติบโตหรือยัง กระแสเงินสด อาวุธที่ทำให้เรามีทางเลือก บทเรียนที่ 2 คือ กระแสเงินสดคือหัวใจของความมั่งคั่ง ดร.วิชัยบอกว่า ยอดขายไม่ใช่กำไร และกำไรไม่ใช่เงินสด ฟังแล้วงงไหมคะ ฉันก็งงตอนแรกเหมือนกัน ลองนึกภาพร้านกาแฟที่ยอดขายพุ่ง แต่ถ้าเงินไม่เข้าบัญชีทุกวัน ร้านนั้นเจ๊งได้นะ กระแสเงินสดคือเงินที่ไหลเข้ามาสม่ำเสมอ ทำให้เรามีอิสระในการเลือกชีวิต ฉันเคยคิดว่ามีเงินล้านในบัญชีคือรวย แต่ถ้ามันนอนนิ่ง มันก็แค่ตัวเลขในแอปธนาคาร ไม่ช่วยอะไร กระแสเงินสดเหมือนน้ำในลำธารที่ไหลมาเรื่อยๆ ไม่ต้องรอโบนัส ไม่ต้องลุ้นหวย มันอาจจะมาจากงานเล็กเช่นขายของข้างทาง ทำอาหารส่ง ๆ หรืออะไรที่คุณถนัด ฉันเคยคิดว่ากระแสเงินสดต้องมาจากธุรกิจใหญ่ๆ แต่เล่มนี้สอนว่า แม้แต่ร้านขายน้ำผลไม้เล็ก ก็สร้างกระแสเงินสดได้ ลองจินตนาการตามฉันนะคะ ถ้าคุณมีเงินไหลเข้ามาทุกวัน ๆ วันละ500 บาท เดือนหนึ่งก็ 15,000 บาท มันคืออิสรภาพที่ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ฉันจำได้ว่าตอนอ่านเล่มนี้ ฉันเริ่มมองรอบตัว ฉันถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรได้บ้างที่ให้เงินไหลเข้ามา และมันทำให้ฉันเห็นโอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นการทำอาหารขาย หรือสอนงานฝีมือที่ฉันถนัด กระแสเงินสดทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีพลัง มันเหมือนลมหายใจที่ทำให้ฉันไม่ต้องกลัวว่าพรุ่งนี้จะไม่มีเงินใช้ ลองนึกถึงเพื่อนฉัน คุณนิด อายุ58 ปี เธอเริ่มขายข้าวกล่องหน้าบ้าน วันละ20 กล่อง กล่องละ50 บาท ได้กำไร30 บาทต่อกล่อง รวมวันละ600 บาท เดือนหนึ่งก็เกือบ 18,000 บาท เธอบอกว่า มันไม่มาก แต่ทำให้ฉันไม่ต้องกังวลค่าบ้าน คุณเคยคิดไหมคะว่าทักษะอะไรของคุณที่สามารถสร้างเงินไหลเข้ามาได้ 2 บทเรียนนี้ทำให้ฉันรู้ว่าเงินนิ่งและกระแสเงินสดคือคู่หูที่ขาดไม่ได้ เงินนิ่งสร้างหลักฐานให้อนาคต กระแสเงินสดให้อิสรภาพในปัจจุบัน ลองจินตนาการชีวิตที่คุณมีทั้งสองอย่างนี้ คุณจะรู้สึกยังไง มันเหมือนมีทั้งต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา และลำธารที่ไหลเย็นฉ่ำให้คุณทุกวัน ถ้าคุณพร้อมให้เงินทำงาน มาดูตัวอย่างจริงว่าฉันทำได้ยังไงในส่วนต่อไปเลยค่ะ หลังจากที่ฉันได้เรียนรู้เรื่องเงินนิ่ง และกระแสเงินสด ฉันตัดสินใจลงมือทำจริงเมื่อ5 ปีก่อนค่ะ วันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังว่าฉันเปลี่ยนเงินที่เคยหลับอยู่ในบัญชีให้ตื่นขึ้นมาทำงานได้ยังไง ผ่าน2 ตัวอย่างที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปเลย เงินนิ่ง ปลูกต้นมะม่วงด้วยกองทุนรวม ฉันเริ่มจากเงินนิ่งก่อนเลยค่ะ หลังจากอ่านหนังสือ ฉันมองเงินเก็บ300,000 บาทที่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ มันเหมือนเมล็ดข้าวโพดที่เก็บไว้ในโหล ไม่เคยงอกอะไรเลย ฉันเลยตัดสินใจเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมที่จ่ายเป็นผลสม่ำเสมอ ฉันเลือกกองที่เสี่ยงต่ำแต่เติบโตช้าๆ เพราะฉันไม่ใช่นักลงทุนใจกล้าเหมือนในหนังค่ะ ตอนแรกใจสั่นเหมือนกลองวัด กลัวเงินจะหาย กลัวเลือกผิด แต่ฉันทำการบ้านหนักมาก อ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ดูคลิปสอนลงทุน ปรึกษาที่ปรึกษาการเงิน และเลือกกองที่เหมาะกับคนวัย60 ปีอย่างฉัน การเริ่มต้นมันไม่ง่ายเลยค่ะ ฉันต้องฝืนความกลัวที่ว่า ถ้าเงินหายล่ะ แต่ฉันนึกถึงคำในหนังสือว่า เงินนิ่งคือหลักฐาน เลยกล้าลงมือ ฉันบอกตัวเองว่า จิราภา นี่คือเงินนิ่ง อย่าแตะ มันเหมือนปลูกต้นมะม่วงที่ต้องรอเวลา ผลคือทุกปี ฉันได้ปันผลมาใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ โดยไม่ต้องถอนเงินต้น ปีแรกได้ปันผล 10,000 บาท ฉันเอาไปซื้อของใช้ในบ้าน ปีต่อมาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เงินก้อน300,000 บาทนั้นยังอยู่ครบ และปันผลก็เหมือนลูกมะม่วงที่หล่นมาให้เก็บทุกปี ลองจินตนาการตามฉันนะคะ ถ้าคุณมีเงินก้อนหนึ่งที่เติบโตเงียบๆ โดยไม่ต้องเหนื่อย คุณจะรู้สึกยังไง
มันเหมือนมีต้นไม้ที่คอยให้ร่มเงาและผลไม้ โดยไม่ต้องรดน้ำทุกวัน ฉันไม่ได้เริ่มจากเงินเยอะนะคะ300,000 บาทอาจฟังดูมาก แต่ถ้าคุณมีแค่ 50,000 หรือ 20,000 บาท คุณก็เริ่มได้สำคัญคือเลือกที่เหมาะกับคุณ และกล้าปล่อยให้มันนิ่ง ฉันเคยอยากถอนเงินตอนเห็นกระเป๋าใบใหม่ลดราคา แต่ฉันยั้งใจไว้ได้ คุณเคยอยากใช้เงินก้อนที่เก็บไว้บ้างไหมคะ ลองคิดดู ถ้าคุณให้มันทำงาน มันจะให้อะไรคุณในอนาคต กระแสเงินสด ร้านน้ำผลไม้เล็กๆที่ไหลเหมือนลำธารหลังเกษียณ ฉันอยากมีกระแสเงินสด เพื่อให้มีเงินไหลเข้ามาทุกวัน ฉันเลยเอาเงิน 50,000 บาทไปลงทุนทำร้านน้ำผลไม้เล็กๆในชุมชนค่ะ ไม่ได้หวังรวยข้ามคืน แต่หวังให้เงินไหลสม่ำเสมอ ฉันคำนวณต้นทุนชัดเจน ซื้อผลไม้สด ขายแก้วละ30 บาท ได้กำไร10 บาทต่อแก้ว ขายวันละ50 แก้ว ได้เงินสด500 บาททุกวัน อาจดูน้อย แต่เดือนหนึ่งคือ 15,000 บาท โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ฉันเริ่มจากรถเข็นเล็กๆหน้าบ้าน คิดสูตรน้ำผลไม้ที่คนในชุมชนชอบ เช่นน้ำส้มผสมสวรส หรือน้ำมะนาวมิ้นท์ทุกเช้าฉันตื่นมาด้วยความตื่นเต้น เพราะรู้ว่าวันนี้จะมีเงินไหลเข้ามา ลูกค้าบอกต่อ ปากต่อปาก ร้านเล็กๆของฉันกลายเป็นจุดนัดพบของเพื่อนบ้าน เงินนี้มันไหลมาเหมือนน้ำในลำธาร ไม่ต้องรอโบนัส ไม่ต้องลุ้นหวย ลองจินตนาการตามฉันนะคะ ถ้าคุณมีเงินไหลเข้ามาทุกวัน คุณจะรู้สึกยังไง มันเหมือนมีลำธารเล็กๆที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตคุณ ตอนแรกฉันกลัวว่าจะไม่มีใครซื้อ กลัวขาดทุน แต่ฉันเริ่มจากเล็กๆ และเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ฉันจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวัน เหมือนสมัยเป็นนักบัญชี ถ้าวันไหนขายน้อย ฉันปรับสูตร หรือเพิ่มเมนูใหม่ เช่นน้ำแอปเปิลผสมขิง มันทำให้ฉันสนุกและรู้สึกว่าฉันควบคุมชีวิตได้ ฉันยังจำวันที่ป้าสมาน เพื่อนบ้านวัย63 ปี มาถามว่า จิราภา ทำร้านแบบนี้ต้องเริ่มยังไง เธอเห็นฉันทำแล้วอยากลองขายขนมปังหน้าบ้านบ้าง ตอนนี้ป้าสมานมีร้านเล็กๆ ขายวันละ 30-40 ชิ้น ได้กำไร 300-400 บาทต่อวัน เธอบอกว่า เหมือนมีลำธารเล็กๆ ทำให้ฉันไม่ต้องกังวลค่าไฟค่าบ้าน ป้าสมานยังชวนเพื่อนในชุมชนมาซื้อของที่ร้านฉัน ทำให้ร้านคึกคักขึ้น อีกคนที่ได้รับแรงบันดาลใจคือลุงเพิ่ม วัย65 ปี เขาเริ่มขายกาแฟรถเข็นหลังเห็นร้านฉัน ใช้เงิน 30,000 บาทซื้ออุปกรณ์ ขายวันละ40 แก้ว แก้วละ25 บาท ได้กำไร15 บาทต่อแก้ว รวมวันละ600 บาท เขาบอกว่า เห็นเธอทำ ฉันเลยกล้าลอง ตอนนี้มีเงินจ่ายค่ายาลูกได้สบาย คุณเคยเห็นใครรอบตัวทำอะไรที่สร้างเงินไหลเข้ามาไหมคะ บทเรียนจากทั้งสองตัวอย่างนี้สอนฉันว่าเงินนิ่งและกระแสเงินสดคือคู่หูที่ทำให้ชีวิตมั่นคง เงินนิ่งจากกองทุนรวมเหมือนต้นมะม่วงที่ให้ผลในอนาคต กระแสเงินสดจากร้านน้ำผลไม้เหมือนลำธารที่ไหลทุกวัน ฉันเปลี่ยนจากคนที่กลัวเงินหมด เป็นคนที่มีเงินทำงานให้ การเรียนรู้ครั้งนี้สอนว่าไม่ต้องเก่งตั้งแต่แรก แต่ต้องกล้าลองและเริ่มจากเล็กๆ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ ถ้าคุณมีเงินนิ่งที่เติบโตเงียบๆ และกระแสเงินสดที่ไหลมาทุกวัน ชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณจะใช้ชีวิตแบบไหนถ้ามีทั้งร่มเงาจากต้นไม้และน้ำจากลำธาร ลองถามตัวเองดูสิคะ เงินก้อนไหนในชีวิตคุณที่กลายเป็นเงินนิ่งได้บ้าง และมีอะไรที่คุณทำได้เพื่อให้เงินไหลเข้ามาทุกวัน ถ้ายังนึกไม่ออก อย่าท้อ ลองมองรอบตัว อาจมีโอกาสเล็กๆรอคุณอยู่ มาดูกันในส่วนต่อไปว่าเราจะเริ่มลงมือทำอะไรได้บ้างค่ะ เพื่อนๆ คะ จากเรื่องราวของฉันในเงินต่อเงิน คุณเห็นแล้วว่าเงินนิ่ง และกระแสเงินสด เปลี่ยนชีวิตได้ยังไง ลองนึกภาพตามฉันนะคะ ชีวิตที่เงินทำงานให้คุณ มีต้นมะม่วงให้ร่มเงาในอนาคต และลำธารเงินสดไหลเย็นฉ่ำทุกวัน มันน่าตื่นเต้นใช่ไหม ฉันอยากชวนคุณเริ่มก้าวเล็กๆตั้งแต่วันนี้ค่ะ สำหรับเงินนิ่ง เปิดบัญชีดูเงินเก็บของคุณ มีก้อนไหนพร้อมเป็นเมล็ดพันธุ์บ้าง อาจแค่ 10,000 บาท
ลองดูคลิปสอนกองทุนรวม หรือคุยกับเพื่อนที่รู้เรื่องการเงิน ฉันกลัวตอนเริ่ม แต่การเรียนรู้เหมือนเลือกดินดีให้ต้นมะม่วง คุณพร้อมจะปลูกต้นไม้ให้อนาคตหรือยัง ลองจินตนาการ 5 ปีข้างหน้า เงินนิ่งของคุณจะให้ร่มเงาอะไร ส่วนกระแสเงินสด มองรอบตัว มีอะไรที่คุณทำแล้วสนุกและสร้างเงินได้ อาจเป็นขายของกินเหมือนร้านน้ำผลไม้ของฉัน หรือสอนงานฝีมือ ป้าสมานเริ่มจากขนมปัง ลุงเพิ่มทำกาแฟ คุณจะเริ่มอะไร ลองนึกถึงเงินไหลเข้ามาทุกวัน มันเหมือนลมหายใจที่ทำให้ใจเบา อย่ารอให้พร้อม เพราะฉันก็ไม่เคยพร้อม กลัวเหมือนกัน แต่ก้าวแรกเปลี่ยนทุกอย่าง ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้เงินตื่น จดไอเดียลงสมุด ดูคลิปนี้ซ้ำ แล้วลงมือเลยค่ะ ถ้าคุณเริ่มวันนี้ อีก 5 ปี คุณจะยิ้มให้ตัวเองที่กล้าฝันและกล้าทำ มาปลูกต้นมะม่วงและสร้างลำธารให้ชีวิตกันเถอะ เพื่อนๆ คะ เราเดินผ่านเรื่องเงินนิ่ง และกระแสเงินสด จากเงินต่อเงิน โดยดร.วิชัยสุวรรณโชติกันแล้ว ฉันหวังว่าคุณจะเห็นเงินที่หลับในบัญชีตื่นมาทำงานได้ ลองนึกภาพนะคะ ชีวิตที่มีต้นมะม่วงให้ร่มเงา และลำธารเงินสดไหลเย็นฉ่ำทุกวัน มันเหมือนฝันที่จับต้องได้ใช่ไหม ฉันเริ่มจากกลัว แต่ก้าวเล็กๆ อย่างกองทุนรวมและร้านน้ำผลไม้เปลี่ยนทุกอย่าง คุณไม่ต้องเก่งตั้งแต่แรก แค่กล้าลองเหมือนฉัน ป้าสมาน หรือลุงเพิ่ม คืนนี้ถามตัวเองว่า ฉันจะปลูกเมล็ดอะไรให้เงินตื่น อาจเป็นหาข้อมูลลงทุน หรือลองขายของที่รัก ทุกก้าวคือหลักฐานอนาคต กดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่อยากให้เงินทำงานนะคะ มีไอเดีย มาแชร์ในคอมเมนต์ ฉันอ่านทุกข้อความแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากสนับสนุนลำธารเล็กๆของฉันที่ Buy Me a Coffee ลิงก์ในคำอธิบายคลิปค่ะ กดติดตามไว้ ครั้งหน้าเราจะคุยเรื่องเงินให้สนุกยิ่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่ มาสร้างร่มเงาและลำธารให้ชีวิตกันเถอะ สู้ๆค่ะ